กลับมาพบกับนายต้นไม้นะครับวันนี้เราจะมาแกะตัว LEGO Mini Finger ตัวแบทแมน The Movie นะครับซึ่งตอนนี้ก็มีขายทั่วไปนะครับตามห้างตามเว็บสะสมเนี่ยตอนนี้ก็กำลังอยู่ในกระแสนะครับเป็นหนังเพิ่งเข้านะครับเป็นตัวตอบรับตัวแบทแมน The Movie นั่นเองของ LEGO ซึ่งถ้าใครได้ดูหนังแล้วก็สนุกดีครับซึ่งตอนนี้ผมเนี่ยสั่งมาชุดแรกคือตัวนี้นะครับสั่งมายังไม่ได้แกะซองนะครับมีเลขกำกับเรียบร้อยทุกตัวนะครับนี่ผมก็จะเก็บไว้ผมจะแบ่งเป็น2พาร์ทนะครับสำหรับMini Finger ที่ผมสะสมก็คือสะสมแบบที่ยังไม่แกะซอง1ชุดนะครับแล้วก็อีก1ชุดผมก็จะแกะนะครับซึ่งอันเนี้ยเขาแกะกรีดที่เขาบอกเนี่ยคือเขากรีดซองแล้วก็เช็คกรีดซองเช็คแล้วตรวจเรียบร้อยนะครับว่าเป็นตัวอะไรครบ20ตัวซึ่งราคาที่กรีดซองเนี่ยถ้าในท้องตลาดที่เขาขายกันนะครับก็จะถูกกว่าที่ยังไม่แกะซองนะครับที่ยังไม่แกะซองก็จะถูกกว่าผมก็จะมาแกะผมก็เลยซื้อมาตัวนี้ผมก็จะมาตั้งโชว์นะครับก็เลยจัดมา1ชุดเราก็ต้องแยกกันนะครับของสะสมกับของโชว์นะครับการที่เราได้เล่นของเล่นมันก็เป็นความสุขอย่างหนึ่งนะครับเรามาดูกันว่าที่เขาบอกว่ากรีดซองเช็คนั้นเป็นอย่างไรผมเห็นแล้วนะครับนี่นะครับผมว่าโน13นี่เขาขีดซองจริงๆด้วยแต่ว่าเขาซีนสกอตเทปมาครับซีนสกอตเทปมาเราก็แกะตามรอยเดิมเขานะครับ13ตัวแฮร์รี่ควินนะครับตัวต่อไปโน12นะครับวิธีการนะครับผมก็ตอนแรกผมก็งงนะครับว่าไอตัวเลโก้เนี่ยมือมัน2ข้างเนี่ยไม่เหมือนกันแล้วมันต้องเอาข้างไหนขึ้นนะครับสังเกตนะครับมันจะมีฝั่งที่ตรงกับฝั่งที่โค้งๆนะครับที่ผมดูมาในเว็บหรือที่เขาทำกันคือเขาจะเอาด้านที่เนี้ยขึ้นครับเพื่อว่าเวลาถ้ามีอุปกรณ์อะไรเนี่ยมันก็สามารถมาแปะที่ตรงนี้ได้นะครับสำหรับถือของนั่นเองnumber ที่16ตัวอะไรเอ่ยตัวแบทแมนนะครับแบทแมนวูล์ฟเวอรีนหรือเปล่ามีกรงเล็บใช่นะครับแบทแมนวูล์ฟเวอรีนนี่ครับเมื่อกี้ที่เราบอกให้เอาหันด้านตรงขึ้นนะครับเพื่อทำการเสียบได้มันก็จะเรียบเนียนไปกับอุปกรณ์เห็นไหมครับจะพอดีเป๊ะไปเบอร์14ครับนี่ผมซื้อมาราคาที่กรีดซองแล้วเนี่ยกับราคาที่ยังไม่กรีดซองเนี่ยราคาครึ่งเลยนะครับครึ่งต่อครึ่งเลยนะครับตัวนี้ครับตัวหายากครับเขาก็ควานหากันครับตัวนี้ตัวอะไรปลาเพชรวานเพชรฆาตนะครับปลาวานเพชรฆาตตัวนี้ก็
ในตลาดก็ราคาในซีรีส์เนี่ยถือว่าราคาสูงพอสมควรเลยทีเดียวนะครับเพราะว่าไม่รู้ว่าเป็นตัวมาสคอตด้วยหรือเปล่านะครับเพราะว่าในซีรีส์ของมินิฟิงเกอร์เนี่ยมันจะมีตัวมาสคอตที่ส่วนใหญ่ก็จะแพงนะครับเช่นกระต่ายหมูไก่อะไรพวกนี้ครับแล้วก็ถ้ามีโอกาสได้แกะซีรีส์เหล่านั้นนะครับถ้าผมหาได้ผมก็จะมาแกะให้ดูกันจริงตอนนี้ผมก็ซื้อไว้หลายซีรีส์แล้วล่ะแต่ว่าผมยังหาที่เป็นแบบแกะซองไม่ได้มันยังซื้อแบบไม่แกะซองมาเสียดายเดี๋ยวหาชุดที่เป็นกรีบซองแล้วอะไรเงี้ยครับหรือซื้อเป็นตัวเนี่ยผมจะมาแกะรีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งนะครับเพราะอย่างที่บอกครับผมสะสมด้วยนะครับเก็งกำไรด้วยสะสมด้วยเล่นด้วยก็เลยช่างใจนิดหน่อยนะครับตัวนี้เป็นตัวบันนี่ไป18อ๋อเมื่อกี้เห็นแวบๆครับตัวนี้เห็นตัวนี้ไหมครับไมล์2017ซึ่งผมเห็นกล่องตัวใหม่แล้วซีรีส์17มันมีตัวนี้ด้วยแต่ผมไม่รู้ว่าตัวอะไรน่าจะเป็นตัวซีเคร็ตของซีรีส์ที่17นะครับเดี๋ยวต้องถ้ามาต้องจัดซะหน่อยนะครับอันนี้ตัวนี้เป็นตัวเข้าใจว่าเป็นเคคาคูเลเตอร์เครื่องคิดเลขครับตัวเครื่องคิดเลขยังไงไม่มีลูกเล่นนะครับที่หมวกคือถ้ามองนี้จะเป็นเลขตัวเลขใช่ไหมถ้ากับด้านจะเปลี่ยนเป็นคำว่าฮัลโหลนะครับติดคำว่าฮัลโหลดีกว่าเท่ดีโหตัวนี้เท่อะคือมันเท่เพราะแอคเซสซอรี่มันเยอะตัวฟาโรนะครับตัวนี้ตอนแรกผมก็งงนะครับว่าอยู่ในซีรีส์แบทแมนดูในหนังเลโก้เดอะแบทแมนเดอะมูฟวี่เนี่ยก็งงนะครับว่าตัวนี้คือตัวอะไรจริงๆแล้วมันเป็นคิสเตอร์เอ็กของซีรีส์แบทแมนตั้งแต่ปีสมัยเก่าครับมันมีฉากที่มีฟาโรกับคิวพัตตาเต้นรำกันอยู่นะครับมันหนังเก่ามากแล้วซึ่งผมก็มารู้ทีหลังนะครับว่าเฮ้ยมันเป็นคิสเตอร์เอ็กล้อเลียนหนังเก่านะครับของแบทแมนตัวนี้มีทั้งไม้เท้าทั้งงูเลยตัวนี้คำง่ายครับจุดสังเกตของมันคือตัวนี้ครับจับหาตัวหัวเนี่ยครับไม่มีทางผิดตัวแน่นอนเป็นตัวหนึ่งที่ถ้าผมไปยืนลองคำดูผมมั่นใจมากเลยว่าผมไม่ผิดตัวแน่ๆตัวพิเศษจะมีบอกนะครับว่าการใส่ยังไงใส่ผ้าคลุมก่อนแล้วก็ใส่ชิ้นนี้ตามเข้าไปเมื่อกี้เราถูกแหละแต่เราไม่แน่ใจเราต้องดูก่อนคู่มือมีไว้อ่านนะครับทุกท่านเราจะไม่ค่อยคนไทยเก่งทุกอย่างไม่ค่อยอ่านนะครับคู่มือใส่กันลืมเลยทีเดียวตัวนี้พอใส่แล้วเนี่ยชุดมันจะเป็นห่อร่างห่อตัวนะครับคือเจ๋งนี่ออกแบบมาเจ๋งมากเพราะตัวอื่นมันก็จะไม่อยู่อย่างตัวนี้ผู้ผลิตนะครับมันก็จะโป่งๆเห็นไหมครับแต่พอเป็นตัวนี้มันจะหุ้มนะหุ้มตัวมันออกแบบมันดีมากเลยบางคนก็จริงๆแล้วเนี่ยในชีวิตผมเนี่ยตั้งแต่โตมาจนอายุจะ40แล้วเนี่ยก็ไม่เคยเล่นเลโก้เป็นเรื่องเป็นราวนะครับไม่เคยเล่นเลโก้เป็นเรื่องเป็นราวก็เล่นตามภาษาครับเคยเล่นเคยจับแต่ว่าถามว่าเป็น
เคยซื้อมาเล่นมีอะไรไหมไม่ครับเพราะมันแพงก็ไม่ค่อยได้ซื้อไม่ได้ซื้อดีกว่าไม่ได้ซื้อก็เพิ่งมาตอนนี้ครับที่มาเห็นเขาสมกันมีเรื่องลงทุนอะไรดีพอดีเลโก้ก็เป็นการลงทุนอย่างหนึ่งที่น่าสนใจก็เลยมาเริ่มมาศึกษานะครับก็เลยมาลองเล่นพอลองแล้วก็อย่างว่าครับเสียไปหลายตังค์เช่นกันซองที่15นะครับ15เป็น15 Bomb is located at the base of the energy core. นี่มีทั้งปูทั้งปลานะครับนี่ที่ผมเคยบอกไว้นะครับให้หันด้านเรียบขึ้นนะครับจะเข้าไปพอดีโจ๊กเกอร์ครับตัวนี้โจ๊กเกอร์ถ้าใครได้ดูหนังแบทแมนเดอะมูฟวี่นะครับโอ้โจ๊กเกอร์ภาคนี้นี่น่าสงสารมากเลยนะครับตัวนี้มี2 หน้านะครับมี2 หน้าน่าเสียใจผมชอบในหนังครับน่าเสียใจโดนจับนี้ตัวนี้มันเป็นกุญแจข้อมือนะครับแจข้อมือโดนจับแบบนี้นะครับตัวนี้เป็นตัวลูกเลี้ยงของแบทแมนนะครับตัวนี้เนี่ยมีคิสเตอร์เอ็กด้วยนะครับคิสเตอร์เอ็กของตัวนี้ก็คือตัวสเปซชีตไล่ฉลามครับซึ่งก็เป็นหนังแบทแมนสักปี70นะครับ1970หรือถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ1970จะมีหนังแบทแมนที่มีฉากหนึ่งที่แบทแมนเนี่ยขึ้นบันไดลิงเฮลิคอปเตอร์นะครับเฮลิคอปเตอร์แล้วก็จะมีฉลามเนี่ยมากัดแบทแมนแล้วก็แบทแมนก็สั่งให้โรบินเนี่ยหยิบไอ้สเปรย์เนี่ยครับสเปรย์ไล่ฉลามเนี่ยครับมาฉีดแล้วฉลามก็ตกทะเลไปอันนี้เป็นหนังแบทแมนยุคเก่านะครับลองไปเสิร์ชหาดูซื้อเลโก้แบบนี้ก็ดีครับมีคนเลือกให้แล้วก็สำหรับนักสะสมที่ไม่ต้องแบบเสี่ยงดวงเยอะนะครับไปทำเองยิงไปทำเองก็สนุกไปอีกแบบนะครับแต่ว่าผมก็ไปทำแล้วก็ซ้ำก็มีซ้ำบ้างนะครับแล้วซึ่งชุดแบทแมนเนี่ยแพงกว่าทุกชุดที่เคยมีมานะครับธรรมดาก็อยู่ประมาณ150ถึง190 บาทแต่ตัวเนี้ยขึ้นไปถึง250ต่อซองนะครับตามห้างลองไปดูแล้วกันแต่ว่าถ้ามีที่ซื้อที่อื่นที่ถูกก็บอกกันด้วยนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปบอกกันด้วยซื้อไหนมีเพจอะไรแนะนำบอกผมได้นะครับผมจะตามไปซื้ออันนี้แบทวูแมนนะครับมีกระโปรงด้วยอันไหนข้างหน้าแล้วเนี่ยใส่ไปก่อนบอกกันได้ครับแหล่งซื้อเลโก้ใครขายใครมีใครอยากปล่อยนะครับนอกจากมินิฟิงเกอร์นี่ผมก็สะสมหลายชุดนะครับมาเวลสตาร์วอลก็พยายามซื้อไล่เก็บไล่เก็บไปมีเงินก็ซื้อเก็บนะครับลืมดูเมื่อกี้เบอร์อะไรนี่เบอร์ 1นะครับเบอร์ 1น่าจะเป็น lobster นะครับตัว lobster
Batman. Peter. Who can hold a bear? Who never skips leg day? Who always pays their taxes? Not Batman. ตัวนี้ครับมาถึงตัวหายากอีกหนึ่งตัวนะครับ ตัวนี้ก็เป็นที่นิยมของนักสะสมเหมือนกัน ตอนนี้ถ้าไปตามห้างนะครับ ช้าถ้ายังไม่ใช่กล่องใหม่ที่เปิดนะครับไอ้พวกนี้ตัวพวกนี้จะโดนสอยไปก่อน โดนสอยผมจะเรียกว่าโดนดอยไปนะครับ โดนดอยไปแบทแมนห่วงยางกับตัวเนี่ยครับโลมาเพชรฆาตเนี่ยไปกี่ห้างหาไม่มีสักตัวไปไม่ทันโดนดอยไปตลอดก็อย่างว่าครับเขาก็เก่งกำไรกันมันขายได้ราคาครับพวกนี้ก็เก่งกันว่าตัวไหนหายากขายได้ราคาเขาก็จะมาเก็บไปนะครับตัวนี้จริงๆอันเนี้ยมันต้องใส่ตรงนี้นะครับแต่พอใส่นี้ปุ๊บเนี่ยมันจะใส่บนฐานไม่ได้ที่ผมเห็นเขาติดกันก็ติดเวลาโชว์เขาติดที่ข้างหลังเนี่ยครับนี่ครับติดที่ข้างหลังนี้ไว้ก็มันก็สามารถมีบนฐานได้อย่างนี้How is he beating all of you again? Because ตำรวจเมืองก็อตแธมซิตี้นะครับมีทั้งกุญแจมือแล้วก็น่าจะเป็นไฟฉายเรียกแบทแมนนะครับ I'm Batman. I'm Batman. ลองเมื่อกี้หล่นหายไปนี่เศร้าเลยนะหาอะไรไม่ได้นี่ซื้อใหม่อย่างเดียวเลยนะครับนี่เป็นนักข่าวนะครับผมเห็นมีคนสะสมเหมือนกันนะครับในเพจที่คนเล่นเลโก้เนี่ยครับเขาได้ตัวนี้มาแล้วมือสองข้างสีไม่เหมือนกันโคตรแหลคือมันเป็นความผิดพลาดทางโรงงานนะครับแต่ว่าในมุมมองของนักสะสมเองเนี่ยมันโคตรหายากเลยนะครับที่การผลิตจะผิดสีได้ขนาดนั้นนะครับมือคนละสีข้างหนึ่งขาวข้างหนึ่งน้ำตาลนะครับเพลงนักข่าวมีวิทยุด้วยผมเข้าใจแล้วว่าทำไมซีรีส์เนี้ยถึงราคาสูงกว่าปกติกว่าซีรีส์อื่นๆนะครับเพราะว่าแอคเซสซอรี่มันเยอะมากนะครับแต่ละตัวปืน2 กระบอกสายฟ้าจานกุ้งแต่ละตัวแอคเซสซอรี่เยอะมากครับแอคเซสซอรี่เยอะจริงเพราะว่าบางชุดเนี่ยไม่ได้มีอะไรก็มีแค่ขาตัวหัวนะครับไม่ได้มีอะไรมากมายมีจะเป็นบางตัวนะที่มีเยอะๆแต่ซีรีส์เยอะทุกตัวเข้าใจแล้วว่าทำไมมันถึงแพงกว่าซีรีส์อื่นๆตอนแรกผมดูก็ทำไมมันแพงจังนะครับตัวนี้ล็อกแบทแมนล็อกเกอร์นะครับเมื่อกี้ถ้าจำตัวแดงนี้ได้นะครับเราจะต้องใส่ผ้าคลุมก่อนแต่ตัวนี้เนี่ยเราต้องใส่ผ้าคลุมทีหลังเราต้องใส่นี่ไปก่อนครับแล้วก็ใส่ผ้าคลุมอีกทีนึง Hi, Batman. So weird to keep running into you. ผมเอามือลองไม่ใช่อะไรครับเมื่อกี้มีกระเด็นหาตั้งนาน
ตัวนี้เป็นแบทแมนสีชมพูนะครับ ตัวนี้ก็สวยนะครับ คิดได้ไงว่าทำแบทแมนออกมาเป็นใส่ชุดบัลเล่ฮะสีชมพูมีกระโปรงด้วยเนี่ยครับอย่างที่บอกว่าซีรีส์เนี้ยแอคเซสซอรี่มันเยอะจริงๆนะครับเนี่ยดูนะครับกระโปรงปีกเต็มอะของเต็มมีกระทาอีกต่างหากของเต็มมากคุ้มครับคุ้มชุดนี้ของเต็มจริงอ่ะตัวสุดท้ายแล้วครับเบอร์ 4เป็นแบทแมนฟินสโตนโหเรียกว่าแก่เลยเป็นมนุษย์ถ้ำครับมนุษย์ถ้ำถือกระบองเป็นหนังการ์ตูนสมัยเด็กๆที่นั่งดูก็สนุกมีความสุขนะครับเดี๋ยวนี้ก็ไม่มีแล้วเคยเป็นหนังอยู่พักหนึ่งแล้วก็หายไปแล้วไม่ได้รับความนิยมแล้วชุดนี้ก็เป็นชุดหนึ่งในแบทแมนเลโก้แบทแมนเดอะมูฟวี่นะครับก็เป็นชุดหนึ่งในหนังนี่ครับทั้ง20ตัวนะครับที่ชุดซีรีส์ Batman the Movie นะครับก็ชุดนี้ผมจะไว้ตั้งโชว์นะครับอีกชุดหนึ่งผมก็จะเก็บไว้เก็งกำไรนะครับก็จะมี2ชุดด้วยกันตอนนี้นะครับอันนี้ก็มีแค่นี้ครับเดี๋ยวจัดใส่กล่องสวยๆแล้วถ่ายรูปให้ดูครับ